ในการไปแสดงดนตรีที่ Burning Man เนี่ยผมว่ามันยากไปอีกชั้นหนึ่งอะเท่าที่ผมรู้ที่ผมยังไม่เคยเห็นมีศิลปินไทยคนไหนได้ไปเล่นที่ Burning Man ไปเล่นได้ยังไงฮะการที่คุณได้ทำงานกับโปรดิวเซอร์ที่เคยโปรดิวซ์ให้กับจัสตินบีเบอร์ให้กับเขาชื่อว่าชอนฮามิลตันใช่ไหมครับทำไมถึงได้ทำงานกับโปรดิวเซอร์คนนี้ครับแล้วเราแคร์ไหมหมายถึงว่าเราไม่อยากให้คนไทยชอบอะไรคือเป้าหมายสูงสุดของการเป็นไพร่าของการทำงานดนตรีอยากเปลี่ยนโลกค่ะอยากกอบกู้โลก ข้อนี้ไม่ถามก็ไม่ได้ครับ ผมไม่ได้คิดถึงแม้กระทั่งชีวิตผมหลังจากที่ผมกลับตัวกันเลยทั้งหมดความสุขในอนาคตหรือความสุขในอดีตเนี่ยมันเป็นแค่อยู่ในความฟุ้งซ่านโลกมันเป็นแบบนี้เราไม่ต้องไปฝืนมันไม่รู้ว่ามันจะไปได้ขนาดไหนเหมือนกันสิ่งที่ผมคิดในเวลาว่างอย่างเดียวเลยคือคิดแค่ว่าอยากจะสร้างอะไรผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเพลงผมเนี่ยสาระอยู่ที่ว่าคุณจะมองว่าแบบไหนคือสาระเรื่องในชีวิตมันต้องรอมันหนีไม่ได้ตอนที่ผมนั่งอยู่ตรงนั้นผมไม่รู้สึกอะไรแล้วถึงชีวิตเราจะแย่แต่ว่าเราไม่ต้องเทิร์นเอาเป็นคนที่แย่ก็ได้บทสรุปของ Big Ass คือแม่งไม่ทะเลาะกันผมคิดว่าเบื้องหลังของทุกอย่างมันคือความรักนะครับผมอาจจะฝังความรู้สึกนี้มาแต่เด็กก็ได้ครับไม่สนุกก็ไม่ต้องทำนะอย่าไปหวังอะไรกับมันนะก่อนอื่นต้องขอคุยกับผู้ชมของปาเต้ทอล์กกันเลยผมมั่นใจว่าส่วนใหญ่ไม่รู้จักไพร่ามาก่อนนะแต่ว่าผมขอยืนยันว่าเธอคือคนที่น่าสนใจมากครับและผมเชื่อว่าการพูดคุยในวันนี้จะมีอะไรที่ดีๆให้เราได้เก็บไปคิดแน่นอนนะฮะแต่เพื่อการพูดคุยเพื่อการรับชมการพูดคุยครั้งนี้อย่างมีอรรถรสผมอยากให้ทุกท่านนะฮะพอสการชมปาเต้ทอล์กตอนนี้ไว้ก่อนนะฮะแล้วไปดูช่องของไพร่าเองไปฟังเพลงของไพร่าสัก3เพลงซึ่งควรจะเป็นเพลงอะไรบ้างก็ White Lotus Let It Go แล้วก็ Regret Me นะคะผมถามให้อีกเพลงหนึ่งผมอยากให้ฟัง Levitate ด้วยเพราะว่าชอบด้วยเป็นการส่วนตัวเป็นพิเศษลองไปฟังทั้ง4เพลงนี้ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะฮะแล้วถ้าจะให้ดีทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยว่ามาจากรายการปาเต้ทอล์กนะฮะไพร่าเขาจะได้รู้ว่าพวกเราไปดูกันจริงๆไม่ใช่แบบมั่วๆนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาฟังการพูดคุยต่อโอเคให้เวลาไปฟังเพลงกันก่อนนะครับเชื่อว่าทุกคนฟังเพลงเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็จะกลับมาพูดคุยกันผมรู้จักไพร่าครั้งแรกเนี่ยฮะแบบแย่มากในฐานะที่ผมเป็นคนจัดงาน Big Mountain Music Festival นะผมรู้จักไพร่าครั้งแรกเนี่ยผมไปรู้จักที่เกาหลีตอนนั้นไปงาน Sundari Festa นะครับที่กรุงโซลประเทศเกาหลีเห็นในรายชื่อว่ามีศิลปินไทยมาแสดงในงานเทศกาลดนตรีที่รวมศิลปินอินดี้จากทั่วโลกมานะครับก็เลยต้องไปให้กำลังใจน้องเขาซะหน่อยหนึ่งนะจริงๆไพร่าเขาก็ส่งอีเมลไปหาเดลิเกตทุกคนนะฮะที่ไปร่วมงานว่าประมาณ100 กว่าคนนะใช่ไหมว่าวันนี้จะมีการแสดงของไพร่านะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับอีเมลด้วยก็เลยมาไปให้กำลังใจศิลปินจากไทยหน่อยแล้วจึงได้เห็นว่าโหเฮ้ยทำไมเราไม่รู้จักศิลปินคนนี้มาก่อนว่ามันเป็นการแสดงที่น่าสนใจมากแล้วก็ดนตรีก็น่าสนใจมากจนต้องนัดคุยกับไพร่านั่งกินกาแฟกันในงานแล้วก็เลยทำให้ที่น่าโมโหตัวเองก็คือไพร่าบอกว่าปีที่แล้วหนูก็ไปเล่นงานพี่ครับที่ Big Mountain แต่ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยไม่เคยไปดูเลยด้วยซ้ำไปนะฮะจึงขอเชิญมาพูดคุยกันในรายการนะฮะซึ่งก็นี่ก็ผ่านไปหลายเดือนเหมือนกันกว่าจะได้มาคุยกันผมอยากถ่ายทอดความน่าสนใจของไพร่าให้กับแฟนของปาเต้ทอล์กได้รู้จักกันเราเริ่มจากเรื่องนี้ก่อนเลยครับ Burning Man มันเป็นเทศกาลดนตรีที่สำหรับผมว่ามันคืออันดับหนึ่งของโลกนะแต่ความจริงมันไม่ใช่เทศกาลดนตรีจริงๆมันเป็นไลฟ์สไตล์เฟสติวัลนะมันมีอะไรมากกว่าดนตรีคือมันไปยากมากอะครับคืออย่าว่าแต่ไปเล่นเลยนะฮะคือไปดูนี่ยังยากเลยผมยังรู้สึกว่าชีวิตผมจะได้ไปดูหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามันดูลำบากไปในการที่จะไปอยู่ในงานนั้นแต่ว่าในการไปแสดงดนตรีที่ Burning Man เนี่ยผมว่ามันยากไปอีกชั้นหนึ่งอ่ะในฐานะหนึ่งในคนไทยไม่กี่คนที่ได้มีโอกาสไปเล่าให้ฟังหน่อยสิครับคือพี่ก็เคยเห็นแต่ในรูปBurning Man มันคืออะไรอ่ะหน้าตามันเป็นยังไง
มันคือแบบฝุ่น PM 2.5 ที่แบบโหดกว่าที่นี่100 เท่า มันคือเทศกาลที่จัดกลางทะเลทราย ใช่ค่ะ ชื่อว่า Black Rock Desert อยู่ เนวาดา Nevada ก็คือแถวลาสเวกัสอะไรพวกเนี้ย ใช่ค่ะ อยู่ในแถวๆนั้น เป็นทะเลทรายจริง ๆ เลย เป็นทะเลทรายจริง ๆ แล้วแบบพยายามแล้วคือแบบคุณต้องมีจักรยานนะคะ อืม เพราะมันใหญ่มากแล้วคือแบบเราไม่เชื่อว่าแบบทำไมต้องเอาจักรยานไป พอไปถึงแบบรู้เลยอะไปแบบขโมยจักรยานคนอื่นขี่เลยอะคือมันใหญ่มากมันเดินไม่ได้จริงๆอะ พอจะบอกอาณาเขตมันได้ไหมครับประมาณได้ไหมมันใหญ่ขนาดไหนคำว่าใหญ่มาก บอกไม่ได้น่าจะแบบสนามฟุตบอล60 สนาม โอเค อะไรอย่างนั้นนะคะ เริ่มนึกภาพออกแต่ว่าเป็นวงกลมให ใช่ ญ่ ค่ะ ๆจากที่เดิมทีมันก็คือทะเลทรายล้วน ค่ะ ๆแล้วก็มีผู้คนไปก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่นั่ ใช่ น ค่ะมันคือเหมือนการแบบทำ pop up city ขึ้นมา โอเค ที่ทุกคนรวมใจกันไปแบบสร้าง2 อาทิตย์ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ ทำ จะ ลาย ทุกอย่างหายหมด ค่ะ ทั้ง แล้วก็ ทำลายทั้ง พ เอา ยาก ลั ยา บ มขี่จักรยานไปแบบหาขอบอะค่ะ หาไม่เจออะ อ๋อจริงว่า ค่ะ ด้วยความที่ แล้วมันก็ไม่เห็น ว้าง กำแพงอะไรคือมันเห็นเป็นแบบที่ราบแล้วมันก็ อืม ไม่มีขอบอะค่ะ โอเคมันมีการแบ่งเป็นเมืองพูดอย่างนี้ได้ไหมฮะ ค่ะ เหมือนแบ่งเป็นหมู่บ้าน ค่ะ ใช่ไหมฮะ เป็นซอย เป็นซอย ค่ะ โอเค แล้วแต่ละหมู่บ้านก็มีอะไรมีแลนด์มาร์คของตัวเอง มี ใช่ เวที ค่ะ เริ่มจากอย่างนี้ก่อนเขาอยู่กันยังไงอย่างไพล่าต้องไปอยู่ที่นั่นเนี่ยนอนที่ไหน เพราะเรามี RV อะค่ะเช่ารถ RV ไป ก็คือรถบ้าน จากซานฟรานซิสโก เราต้องเช่าไปเอง ใช่ค่ะ จริงหรือเปล่าฮะที่พี่ได้ยินมาว่าที่นั่นเนี่ยเราจะใช้น้ำเท่าไหร่เราต้องขนไปเอง ใช่ค่ะจริง แต่ว่าเราต้องคำนวณแล้วว่าเราจะอาบน้ำ ใช่ เราไป ค่ะ อยู่กี่วันไปนอนกี่คืน 5 ค่ะ ไปนอน5 คืนต้องคำนวณแล้วจะกิน ค่ะ น้ำกี่ลิตร อาบน้ำกี่ ใช่ ลิตร ค่ะ ขนไปใน RV นั่นแหละ ค่ะ ก็คือไอ้รถบ้านนั่นแหละ ค่ะ และถ้าเกิดมันหมดล่ะเราทำไงอ่ะ ขอคนอื่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่ 2 จริงหรือเปล่าที่ว่าในงานเนี่ยไม่ต้องใช้เงินกันเลย จริงและไม่จริงค่ะ เพราะ โอเค ว่าเงินเอาไว้ซื้อกาแฟกับน้ำแข็งอะค่ะ อ๋อเหร ซื้อที่เซ็นเตอร์แคมป์เท่านั้น มีแค่กาแฟกับน้ำแข็งขาย ค่ะ แล้วก็อย่างอื่นอยากได้อะไรขอคนอื่นเขา ซึ่งจริงไม่ต้องจ่ายตังค์ค่ะ เช่นอะไรบ้างที่ อะไรก็ได้เลยอะค่ะ จริงว่า ค่ะ หิวข้าวก็ไปขอ ก็ไป เขา ขอ กิน เขา แล้วไอ้คนที่เอาข้าวมาให้เนี่ยเขาคือยังไงเขาเตรียมมาเพื่อแจกคนอื่นอยู่แล้ว ใช่ค่ะ ทุกคนในแคมป์เขาก็จะมีอะไรแบบออฟเฟอร์คือแบบแคมป์นี้อาจจะออฟเฟอร์แบบอาหารกลางวันแคมป์นี้ออฟเฟอร์เหล้าอะไรเงี้ยค่ะ อ๋อ แล้วก็แบบ ซึ่ บางที แต่ เล่ ละ นเกมแล้วก็แบบได้ของอะไรเงี้ยค่ะ คือแต่ละแคมป์เขาจะคล้ายๆ วางคอนเซปต์ของเขาไว้ ใช่ ว่า ค่ะ ชั้นแจกอาหารกลางวันนะ ค่ะ กลางวันนี้แคมป์นี้ก็คนก็จะมาเยอะหน่อย ค่ะ แคมป์นี้แจกแต่อาหารเย็นอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เหรอฮะแล้วขอกันเลยไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรทั้ง ไม่ สิ้น มีค่ะเขาแบบอินไว้คนเข้าไปด้วยซ้ำ มีอะไรบ้างที่เราไม่น่าเชื่อว่ามันขอได้แล้วเราเห็นเขาขอกันอยู่ในนั้นอะพวกอาหารเครื่องดื่มนี่เรายังพอเข้าใจ ค่ะ มันเป็นของจำเป็นต่อการดำรง ค่ะ ชีวิต มันเสรีมากๆค่ะ ฮะ ขอได้ทุกอย่างที่คุณคิดค่ะ เช่นเอาแบบที่ไพราเจอที่แบบโหขออย่างนี้กันได้ด้วยเหรอ อืม ขอจักรยานเช่น ใช่ขอจักรยานก็ได้ค่ะ ซึ่ง ขอให้ดูหมอให้ก็ได้ ขอแบบเพราะจริงมันได้หมดคืออยากได้อะไรที่ Burning Man ก็ไปบอกเขาอะแล้วเดี๋ยวมันก็มีคนบอกว่า I have it ค่ะ จะไม่ได้เอา ค่ะ กล้องถ่ายรูปไปยืม ค่ะ ถ่ายหน่อยได้ไหม ค่ะ อะไรอย่างนี้เลย คือแบบที่ขนาดวงลืมแบบปลั๊กแบบสำหรับเอฟเฟกต์แปลงไฟอ่ะ ม ก็ไปขอเขาแล้วคือแบบเขาก็ให้เราทั้งที่เราต้องขี่จักรยานไกล20 นาทีเพื่อไปเล่นอีกแคมป์แล้วไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่าเขาไม่มีโทรศัพท์ แล้วเขา เขาก็ให้อะค่ะ ด้วยอาการอะไรฮะด้วยการแบบโอเค คือมันเป็น culture ว่าแบบ this is a place where you give people แบบอะไรก็ได้อะ อืม แล้วเหมือนความแล้วก็แบบการแบบทุกคนห้ามทิ้งขยะที่ Burning Man ทุกคนต้องแบบเก็บขยะถ้าเห็นอะไรเงี้ยค่ะมันเป็น culture ที่ดีมาก อืม ๆจนแบบวงไพร่าที่แบบเป็นอารมณ์แบบนิสัยไทยๆอ่ะแบบ อ่า ทุกคนยังต้องเก็บขยะ แล้วก็แบบไปยืมของเข้ามา ทุกคนรู้สึกแบบเฮ้ยเราต้องเอาไปคืนอ่ะ อ่า เพราะเขาอุตส่าห์ให้เรา อ่า ยังไงแบบเราขี้เกียจไม่ได้เราก็แปลไปคืนนะ แล้วเราเอาไปคืนหม เอาไปคืนนะ แล้วเจอเขาใช่ไหม ค่ะ งั้นมาพูดเรื่องการแสดงการแสดงที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับ ในการที่เราไปแสดงที่นั่นบรรยากาศมันเป็นยังไงอะ เหมือนทุกคนมันไปด้วยจิตวิญญาณกัน อืม แบบรับทุกอย่าง energy ดี อืม ๆ ทุกคนแบบรับไม่มีใครแบบแอนตี้เลยค่ะรู้สึกไปก็แบบทุกคนรักทุกคนนะคะ อ
เพราะว่ามันมี mindset ที่เขาปลูกฝังใน Burning Man ว่าแบบอยู่เข้าไปอยู่ต้องแบบ positive vibe only ค่ะแล้วเราไปเหมือนแบบเราไปแสดงดนตรีให้เขาก็แบบรับแบบ positive vibe only เหมือนกัน มันมีความ ค่ะ คล้ายๆเป็นพิธีกรรมอะไรอย่างบางอย่างด้วยหรือเปล่าฮะหรือมันก็เหมือนคอนเสิร์ตทั่วไป มันเหมือนพิธีกรรมด้วยอะค่ะเหมือนทุกคนไปด้วย mindset เดียวกันห ต ม อน ด ที่ไพร่าเล่นนี่คนดูเยอะไหม คนดูแล้วแต่เวทีเลยค่ะ ใช่บางเวทีก็เยอะ บางเวทีก็ไม่เยอะ เพราะว่ามันมีแบบ100 เวทีพร้อมกัน อืม ค่ะ น่าจะมากกว่า100ด้วยซ้ จริงว่า ค่ะ เวทีที่คนเยอะที่สุดเนี่ยที่ไพร่าไปเล่นนี่มีคนดูอยู่กี่คนอะ ำน่าจะ500อะไรอย่างนั้นนะคะ 500 คน ค่ะ เสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างอะกับเพลงที่เราเล่นไป ดีค่ะเขาก็คือมันดีตรงที่เขาเดินมาพูดกับเราเลยว่าแบบ oh my god I really like your music คือมันต่างจากการแสดงในเอเชียทุกคนจะแบบอายๆหน่อยเราไม่ค่อยกล้าคุยกับศิลปินใช่ไหมแต่ที่นี่คือแบบเข้ามาแบบ hey I love what you're doing แบบชอบมากอะไรเงี้ยก็แบบมาให้กำลังใจกันตัวต่อตัวเลย ค่ะ แจ๋วมากแล้วพอเราแสดงดนตรีอะไรเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเราท่องอยู่ใน Burning Man ต่อเนี่ยเราเจออะไรที่มันพิเศษบ้างจากงานเนี่ย มันเหมือนไม่ได้อยู่ในโลกนี้อะค่ะ เหมือนแบบ Alice in Wonderland ค่ะ เพราะแบบทุกอย่างที่เราขี่จักรยานไปเจอในแบบส่วนที่ไม่ใช่แคมป์อ่ะ มันก็จะมีอาร์ตแบบเป็นแบบแสงเป็นอะไรเหมือนแบบให้เล่นตลอดเวลาค่ะ งงว่าตัวเองอยู่ที่ไหนเหมือนกัน แต่ในที่สุดแล้วทุกคืนเราก็ต้องกลับมานอนที่ RV ของเราใช่ไหม ใช่ค่ะ คือฟังดูแล้วมันแบบมันบ้าคลั่งมากเลยอะไอ้ ใช่ งานเนี้ย ค่ะ มันบ้าจริง แล้วตอนจบซึ่งมันเป็นเสน่ห์มันเป็นเอกลักษณ์ของงานนี้มันคือชื่องานด้วยซ้ำไปเบิร์นนี่แมน ค่ะ คือเขาจะต้องเผาไอ้สิ่งที่เขาก่อสร้างนั้นมา ใช่ค่ะ ใช่ไหมฮะมันเป็นยังไงบ้างอะครับ มันเถื่อนมากค่ะบอกเลย เออ คือแบบทุกคนมันจะเหมือนเป็นการเอาแบบรถที่มีที่ตัวเองสร้างอาร์ตคาร์ใช่ไหมคะหรือว่าแบบ ซึ่งสวยมาก ใช่คือแบบมันแปลกตามากคือทุกคนมันจะไปรวมกันตรงกลางอะค่ะแล้วแบบทุกคนที่เบอร์นี่แมนจะใส่ไฟ เพราะว่ามันมืด เขาต้องมีไฟไม่งั้นมันจะขี่ชนกันอะค่ะแล้วทุกคนมันจะแบบเหมือนแล้วมันงงเพราะทุกคนแต่งตัวประหลาด แล้วก็แบบอยู่ในความมืดอะค่ะแล้วมันเหมือนแบบกำลังจะมีประท้วงหรืออะไรอย่างนั้นอะแต่คือความจริงมันไม่ใช่อะค่ะแล้วก็ความจริงมันน่าจะเป็นไลท์โชว์ที่ไพร่าเห็นแล้วมันแบบเจ๋งที่สุดที่เคยเห็น เพราะว่าเขาไม่ได้แบบจุดไฟเผาเฉยๆอะมันมีพลุมีอะไรแบบเป็นสเต็ปเหมือนแบบวางไว้อย่างราคาแพงอะค่ะกว่าจะเผาได้หมดนี่น่าจะแบบ20 นาทีได้ คือเขาเอาของทุกอย่างมากองแล้วเผาพร้อมๆกันอย่างเงี้ยฮะ ไม่ค่ะมันเป็นเหมือนเขาสร้างเป็นหุ่นที่เป็นเดอะแมนอะ อ๋อ เป็นแบบมนุษย์หนึ่ง เขาจะเผา ด้วย ไอ้ ไม้ ตัวนั้นตัวเดียว ใช่ค่ะ ไอ้ตัวอื่นไม่ได้เผาด้วย ไม่ได้เผาค่ะเราความจริ แค่ว่าต้องเอามาจอดรวมกันเพื่อที่จะมา ใช่ ร่วมพิธีกรรมนี้ ใช่ ด้วยกัน ค่ะ ตอนที่เขาจุดไฟเผานี่มันมีระเบียบเรียบร้อยไหมหรือมันดู เพราะมันระเบียบมากเลยค่ะ เพราะความจริงไอ้เดอะแมนที่เขาเผาอะค่ะ ข้างใต้นั้นมันเป็นเหมือนมิวเซียมอะที่คนก็เข้าไปเอนจอยได้แบบไปดูหนังดูวิชวลอะไรข้างใน แต่ในสุดท้ายแล้วคือเผาทั้งตึกค่ะ โอ้โห ใช่ แล้วก็เขาก็กั้นไว้แบบเซฟเหมือนกัน อืม ค่ะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย ค่ะ ถ้ามีโอกาสจะไปอีกไหมฮะ Burning Man ไปค่ะ เท่าที่ผมรู้ที่ผมยังไม่เคยเห็นมีศิลปินไทย คนไหนได้ไปเล่นที่ Burning Man ไปเล่นได้ยังไงฮะทำไมถึง ส่ง ได้ อีเมลไปค่ะ เมลเรามันเขียนไปว่ายังไงอะฮะในการที่จะนำเสนอตัวเองเข้าไปเล่นที่ Burning Man ที่เขียนไปก็จะไอ้3 ประโยคแรกอะค่ะ มันก็ต้องจะอะไรที่สำคัญสุด อันนี้จริงนะฮะคนหนึ่งที่ต้องอ่านอีเมลพวกนี้ค่อนข้างบ่อย ค่ะ 3 มันต้อง ประโยค ฮิต แรก แบบ มันต้อง ตีหัวตั้งแต่แบบ3 ประโยคแรกค่ะ แล้ว ว่าเราเป็น ว่า ใครอะไรยังไง แล้วก็แบบแปะลิงก์ที่มี EPK Electronic Press Kit เรา อืม ไปในนั้น แล้วก็แบบเหมือนความจริงการได้เล่นเฟสติวัลไหน คือคุณต้องฟิตกับเฟสติวัลนั้นนะคะ อืม เราไพร่ามีความฟิตกับ Burning Man สูง เพราะว่าคอนเทนต์ของเพลงเราเกี่ยวกับ sustainability เกี่ยวกับแบบ spirituality เรียกว่าอะไรวะ spiritualism ค่ะ โอ้โห ความสนใจในเรื่องเหนือจริง ใน เรื่องจิตวิญญาณ อะไรอย่างนั้นนะคะ อืม แบบ อืม consciousness อืม เกี่ยวกับแบบ
ศาสนาพุทธเบาๆนิดนึง อืมซึ่งมันก็ค่อนข้างตรงกับสิ่งที่ Burning Man เป็นจริง ค่ะ ๆ แล้วเขาตอบรับทันทีเลยหรือเปล่าฮะเมื่อส่งเมลไป ครั้งแรก ใช่ค่ะ แล้วก็เขาไพร่ได้เล่น4 เวทีเลยอะไม่ใช่เวทีเดียวอะ เดี๋ยวนะเขาตอบรับมาเลยทันทีว่าโอเคยูมาเล่นได้ตั้งแต่เราส่งเมลไปเมลแรกเลยอะครับ คือเขาจะมีเขาจริงขออธิบาย Burning Man คล้ายๆ Wonderfruit อะค่ะ อืม แต่ว่า Burning Man ต่างจาก Wonderfruit ตรงที่ Official Stage Burning Man มี Stage เดียว เรียกว่า Center Camp อยู่ตรงกลางเป็นวงกลมใช่ไหมคะ อ่ะโอเค แล้วก็ Center Camp เขาก็จะมีแอปพลิเคชันของตัวเองเหมือนกันนะคะ อ๋อ เราที่ได้เล่นเนี่ย เราก็ได้เล่นไอ้ Center ที่ Camp Center ด้วย Camp ค่ะ แล้วก็มันก็จะมีสเตจอื่นดังๆ แบบ Robot Heart อะไรที่ดีเจแบบดังๆ ไปเปิดกัน อืม แล้วก็เราก็ได้เล่นอีกสเตจหนึ่งที่เป็นแบบดังสุดของ Live Music ชื่อว่า Reverbia อืม ค่ะ ก็แอพพลายไปเหมือนกัน นี่ผมได้ยินมาว่า ปีนี้เขาก็ชวนคุณไปอีก ใช่ค่ะ แล้วคุณไม่ไป ไม่ไปค่ะ เพราะไม่ว่าง เพราะว่าตั้งแต่กลับมาจาก Burning Man เป็นไซนัสอักเสบไอ PM 2.5 นี่มันอันตรายจริง ๆ นะคะ มันโหดมาก ค่ะ ยัง ก็ ไม่ เลย หาย ขอ เลย พัก อะ ร่างก่อน ค่ะเขาอีก 3 ปีค่อยไปใหม่แล้วกัน โอ้โห คือถ้าขาดพวกเด็กยกน้ำหรืออะไรที่บอกนะฮะพี่ขอติดสอยห้อยตามไปด้วย อ๋อ ขอใช้สิทธิ์ศิลปินด้วยกันแล้วกัน ค่ะ นี่คือเป็นหนึ่งในงานที่ฝันไว้ว่าอยากจะไปแต่ยังทำใจไม่ได้ มันต้องไม่ทำใจอะค่ะ มันต้องแบบซื้อบัตรแล้วก็แบบโอ้ซื้อแล้วแพงมากเลยต้องไปแล้วล่ะอะไรเงี้ย นั่นก็เป็นวิธี ค่ะ นะฮะถ้าซื้อทันนะฮะงั้นมันเริ่มต้นยังไงไอการที่เราอยากเป็นศิลปินหรืออยากทำดนตรีเนี่ย เริ่มต้นยังไงอะคะความจริงมันเริ่มต้นตอน 9 ขวบค่ะ อืม 9 ขวบคืออารมณ์เหมือนไพว่าก็เป็นคนหนึ่งคนที่โตขึ้นมาในแบบครอบครัวชนชั้นปานกลางใช่ไหมคะแล้วพ่อแม่ก็จะแบบอยากส่งให้ไปเรียนแบบพิเศษนู่นนี่นั่น แล้วแบบหนึ่งอย่างที่ได้ไปเรียนก็คือร้องเพลงอะค่ะ แล้วแบบตอนนั้นเรียนอยู่ที่มีฟ้า แล้วมันก็จะมีแบบประกวดเยอะๆอะค่ะ อืม แล้วเหมือนเราก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ประกวดอะไรสักอย่างมันออดิชั่นอะไรสักอย่างมันเราได้ตลอดเลยอะ อืม ก็เลยอาจจะเป็นแบบ confidence หนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาว่าเฮ้ยแบบเราทำสิ่งนี้ได้ดีอะ อืม แล้วเราก็ชอบเราพอดีเหมือนความที่พ่อแม่ expect ว่ามันจะเป็นแบบ extra curricular activity เฉยๆอะ อืม พอเราไป pick up passion เนี้ยเขาก็ไม่สนับสนุนต่อค่ะ อ้าว เพราะเขาอยากให้มันเป็นแค่กิจกรรม จริงๆเขาก็อยาก ค่ะ ให้เราตั้งใจเรียนจบออกไปมีอาชีพที่มั่นคง ใช่ค่ะ เหมือนพ่อแม่ทุกคนที่อยากให้ ใช่ เป็น ค่ะ แล้วเราทำยังไงเมื่อวันที่คุณพ่อคุณแม่ไม่สนับสนุนละ ก็มีความฝันไปเรื่อยๆ ตอนจนถึงอายุ 16อะค่ะคือแบบเราก็เรียนหนังสือด้วย แล้วก็เหมือนหาตัวเองอยู่ด้วยตอนนั้น แต่พออายุ 16 ได้มีโอกาสได้ไป LA ครั้งแรก อืม ค่ะ แล้วก็ไปมีเพื่อนที่เป็นฟิล์มสกอร์แบบคนทำสกอร์หนังอยู่ที่นั่น เขาก็เลยแบบ introduce เราเหมือนแบบพาไปซื้อของ อืม เป็นเกียร์ที่เอามาทำแบบ music production ใช่เป็นครั้งแรกที่แบบมี Logic Pro มี MIDI คีย์บอร์ด มีแบบลำโพง มี ซึ่ง เฮด เรา โฟ มี น พื้นฐานเหล่านั้นอยู่ก่อนหรือเปล่า ไม่มีค่ะ แล้วทำไมเราถึงมั่นใจขนาดนั้นในการลงทุนซื้อฟังดู เพ มัน ราะ ก็ ว่า หลายตังค์เหมือนกันนะ ค่ะเพราะว่าคิดมาก่อนหน้านั้นแล้วว่าเราต้อง produce เพลง เพราะว่าตอนนั้นมันยังอินเทอร์เน็ต YouTube อะไรมันยังไม่มาค่ะ ก็เลยคิดว่าการที่จะทำให้ค่ายสนใจเราต้องทำยังไง แล้วอะไรที่ศิลปินหญิงคนอื่นไม่มี คือไม่มีใครโปรดิวเพลงเอง ตอนนั้นคิดแบบนี้ตอนอายุเท่าไหร่นะฮะ 16 ค่ะ โอ้โห ถือว่าคิดแบบนี้ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะ คือตอนนั้นคืออะไร มันคือการวิเคราะห์ว่าจุดอ่อนจุดแข็งเราคืออะไร ช่องว่างทางการตลาดคืออะไรอย่างนั้นเลยป่ะฮะ มันคือการฟังเพลงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นหน้ายากเลย เพราะว่ามันก็ฟังโอเคเบสไลน์นี้ มันก็เล่นแบบไม่กี่โน้ตกีตาร์ก็มีไม่กี่คอร์ดเขาก็เลยคิดว่างั้นเราก็น่าจะทำเองได้ เพราะเราก็เล่นเปียโนเล่นกีตาร์ได้เหมือนกัน โอเค ค่ะ จึงได้มีอุปกรณ์เกือบจะ ใช่ ครบทุก ค่ะ อย่างกลับมา ค่ะ ที่เมืองไทย ค่ะ แล้วก็เริ่ม produce เพลง ใช่ ให้ตัวเอง เริ่มทำเองเลยทุกอย่างเลยหรือเปล่าฮะ ก็มีเพื่อนไกลๆแบบผ่านแบบสกายอะไรเงี้ยค่ะแต่มันก็ไม่กี่เซสชันแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเรียนเองแบบเรียนกับหลาย ๆ ที่แล้วเรียนหลายโปรแกรมด้วยค่ะคือตอนนี้เป็นหมด Ableton Cubase Logic Pro Tools ได้หมด ใครที่เล่นเรื่อง ค่ะ อุปกรณ์ทำดนตรีซอฟต์แวร์ทำดนตรีก็น่าจะพอเก็ตนะฮะว่าทำได้ทุกอย่างจริง ๆ แล้วทำไงต่อถึงได้เริ่มรีลิส ไปผ่านมาแบบไปอยู่2 ค่าย โอเค ค่ายแรกไม่ได้ออกอะไรเลย ก็เลยขอพี่เขา terminate สัญญาค่ะ
ออฟฟิศอยู่ RCA เหมือนกัน แล้วก็ค่ายที่ 2 ก็ปล่อยค่ะแต่เป็นกลุ่มค่ะแล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเองเลย ก็เลยขอพี่เขาออกอีกแล้ว ในวันที่ณวันนั้นที่เราไปที่ค่ายอ่ะจริง ๆ เราก็เริ่มทำเพลงเองแล้วถูกปะ ค่ะ แต่พอไปอยู่ที่ค่าย ฟังดูอย่างเงี้ยก็เหมือนกับค่ายแรกไม่นับเพราะถือว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยอีก ค่ะ ค่ายหนึ่งออกงานเป็นกลุ่มแปลว่า ค่ะ เราไม่ได้โปรดิวซ์เอง ใช่ค่ะ ไม่ได้ทำเอง ค่ะ เรามีการดิ้นรนไหมว่าพี่แต่หนูมีเพลงทำเองนะ ไม่ค่ะ เพราะว่าเราไม่หนักแน่นพอแล้วเรายังเด็กแล้วเราแบบไม่ได้แบบมี confidence เท่าทุกวันนี้ ที่จะไปแบบบอกเขาว่าหนูต้องทำเอง เท่านั้น ค่ะ แล้วณวันนั้นเมื่อตอนที่ต้องเดินเข้าไปในห้องอัด เพื่อร้องเพลงที่เราไม่ได้ทำแล้วฟังดูก็เหมือนกับเราก็ไม่ได้ชอบด้วยเพลงนั้นเนี่ย ค่ะ มันเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น ก็รู้สึกว่าจะเป็นศิลปินไปทำไม ถ้าต้องทำอะไรอย่างนี้ ค่ะ แล้วเพลงนั้นประสบความสำเร็จไหมฮะ ก็ไม่นะคะ มันก็ประสบความสำเร็จในยอดวิวนิดหน่อยอะค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในทางใจเราเลย อืม ค่ะ แล้วไปไงต่อทางนี้หลังจากนั้น ก็เป็น independent artist จนถึง จนถึง ต ทุ อน กวันนี้ นี้อะค่ะ อืมซึ่งการเป็น independent artist นี่มันต้องทำยังไงบ้าง มันต้องอยู่รอดได้ด้วยตัวเอง อืม ก็ถ้าคนที่มีวงก็จะแบบโอเคมีเพื่อนช่วยหน่อย แต่ถ้าเป็นโซโล่มันก็จะแบบลำบากมาก เพราะว่าทุกอย่างคือเราต้องออกเงินเองหมดอะค่ะ แบบสมมติค่า MV ที่มันจะหาร 5 กับเพื่อนร่วมวงเราต้องออกเองหมดเลย อืม เราต้องแบบหาตังค์มาทำสิ่งนี้อะค่ะ อืมเพลงแรกที่รีลีสในนามของตัวเราเองเลยจริงๆ นี่คือเพลงอะไรฮะ เพลงแรกที่ไม่ฟีเจอริงอะไรเลยใช่ไหม อ่า คะก็ Levitate ค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นมีฟีเจอริงซึ่งได้ 2P มาฟีเจอริง อ๋อ เพลงแรกค่ะ ซึ่งเพลงนั้นเป็นเพลงของเราหรือเป็นเพลง เพลงของเรา 2P ค่ะ แต่ว่าชวนโต้ง ค่ะ มาฟีเจอริงด้วย ค่ะ กี่ปีมาแล้วฮะสองเพลงนั้น 4 ปีค่ะ 4 ปีนะฮะโหแปลว่า Levitate นี่มันนี่ผมชอบมากนะพูดถึงแต่เพลงนี้ อ๋อขอบคุณค่ะ มันเท่มากไงฮะ แล้วก็รู้สึกได้ว่าเมื่อประมาณสักปี 2 ปีที่ผ่านมาไอ้แนวแบบเนี้ยมันเป็นที่นิยมมากในบ้านเรา ค่ะ พอจะเรียกได้ว่ามาเร็วไปนิดนึงได้ เร็วไปค่ะ อย่างน่าเสียดายเหมือนกัน เอากันจริง ๆ เลยนะฮะผมทำงานในวงการเพลงมาก็นานแล้วนะฮะด้วยภาพลักษณ์ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะด้วยงานดนตรีซึ่งหลายคนก็คงไปฟังกันมาแล้วก็คงจะคิดคล้าย ๆ ผมว่ามันเป็นงานดนตรีที่มีความน่าสนใจก็แล้วกันใช้คำว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน แล้วก็จริงๆมันมีคุณสมบัติมีองค์ประกอบหลาย ๆ ข้อที่มันน่าจะทำให้เรียกได้ว่าทำไมคนรู้จักไพราชน้อยเกินไปอ่ะในเมืองไทยรู้สึกไหมว่ายอดวิวใน YouTube ก็น้อย ค่ะ นะคือมันไม่ได้เยอะเหมือนกับ ค่ะ ศิลปินหลาย ๆ คนตามสื่อต่าง ๆ ก็ไม่ได้พูดถึงเยอะ ค่ะ ทั้งที่ความจริงเรามันมีเรื่องที่น่าสนใจในงานของเราตั้งเยอะแยะหรือมันเป็นที่เพลงเรามันไม่ถูกใจ คือก็มันก็คงไม่ถูกเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเทสคนใน Southeast Asia อืม ค่ะ แล้วก็มันก็ไม่ใช่เป็นเพลงที่เป็นแบบเทรนด์ณตอนนี้ด้วย เราไม่ได้ทำฮิปฮอปเราไม่ได้ทำชิลเวฟ อืม ค่ะ ก็ไม่ผิดอะไรอะเหมือนเราอยู่ผิดที่มากกว่า แล้วทำไม ค่ะ เราถึงเลือกทำเพลงแบบนี้ เพราะว่าไพราเป็นศิลปินนะคะศิลปินคือการเอ็กซ์เพรสตัวเอง เราไม่ใช่ไปคิดก่อนว่าเฮ้ยคนฟังอยากฟังอะไร อันนั้นคือการหาเงินนะคะ แต่ไพราแบบที่เป็นศิลปิน เพราะว่าต้องการจะเอ็กซ์เพรสอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถพูดออกมาได้ แต่เราสามารถนำเสนอเป็นดนตรีแทนค่ะ การที่คุณได้ทำงานกับโปรดิวเซอร์ที่เคยโปรดิวซ์ให้กับจัสตินบีเบอร์ให้กับเฮอร์นะฮะที่ชอบมากด้วยเฮอร์เนี่ยทำไมถึงได้ทำงานกับโปรดิวเซอร์คนนี้ครับ ที่พี่เต้ว่าเหมือนไพราไม่ได้ดังในแบบคนกลุ่มทั่วไปอะค่ะแบบคนที่แต่เรามีชื่อเสียงในคนกลุ่มที่อยู่ในอินดัสทรีดนตรี ใช่ ค่ะ คือตอนนั้นเนี่ยตอนที่ไปงานชอนดาลี่เนี่ยก็ทุกคนก็คือตอนที่ไปดูไพราเนี่ยคือเราจะสังเกตว่ามีใครมาดูบ้างเราก็พบว่าบรรดาเดลิเกตคนสำคัญมาดูกันเยอะแปลว่าเขาให้ความสนใจเพราะพวกเนี้ยคืองานอย่างชอนดาลี่มันเป็นงานแบบโชว์เคสเฟสติวัลเนี่ยมันอาจจะไม่มี100 เวทีเท่า Burning Man แต่ว่ามันก็เป็น10 เวทีอะ ค่ะ แล้วก็เล่นพร้อมกันดังนั้น ถ้าเกิดเดลิเกตหรือคนอย่างพวกผมเนี่ยคนที่เขาเชิญไปร่วมงานไปรวมตัวกันอยู่ที่โชว์ไหนแปลว่าไอโชว์นั้นมันดูน่าสนใจ ค่ะ เห็นล่าสุดที่เมืองไทย
บางกอกมิวสิกซิตี้ก็ได้รับโหวตให้เป็นศิลปินที่คนในวงการชอบที่สุด ค่ะ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ เนี่ยคือไพราเป็นอย่างเงี้ยคือใครได้เห็นก็จะชอบเพียงแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาส ใช่ ให้ประชาชน ไม่มีใครได้เห็นนะคะ นะซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดาย ค่ะก็ Big Mountain ปีหน้านะคะ แน่นอน รบกวนด้วยค่ะ แน่นอนครับ ปีหน้าได้เจอกันแน่ โอเค ถึงไหนแล้ว มาถึงชอนแฮมิลตันได้ทำงานกับเขาได้ยังไง ทีมของชอนติดต่อมาค่ะ ด้วยการที่ได้ฟังเพลงไวโ o ตัสงงมาก คำว่าทีมของชอนหมายความว่าคล้ายๆเขามีสเกลส่วนตัวหรืออะไร คือเขาทำงานกันเป็นทีมอะค่ะ โดยมีแบบโปรดิวเซอร์มีไรเตอร์มีอะไรแบบทีม 5-8 คน เรามาโฟกัสความสำคัญของชอนแฮมิลตันอีกนิดนึงนะฮะคือความจริงในการที่เครดิตเขาทำจัสตินบีเบอร์เขาทำเฮอนี่มันก็ยิ่งใหญ่พอแล้วคือปัจจุบันนี้นี่คือเขาถือว่าเป็นโปรดิวเซอร์ที่มีชื่อเสียงมาก ค่ะ ถ้าในวงการเหมือนที่ LA ใครพูดถึงก็จะรู้จักชอนนะคะ ล่าสุดเข้าชิง Grammy Grammy Award ค่ะ สาขา 2 สาขา Best Song of the Year กับแบบอะไร of the Year อีก สั อั ก น อย่าง ห หนึ่ นึ่ ง งค่ะ อืม แต่ด้วยเพลงของเธอ อืม Hard Place ค่ะ โอเคเขาบอกเราไหมว่าอะไรทำให้เขาสนใจอยากจะทำงานด้วย ไม่บอกค่ะถึงวันนี้แค่ก็ไม่รู้ค่ะ อ๋อเหรอแล้วไม่กลัวเรื่องแบบพี่ค่าตัวเท่าไหร่อะเราคุยกันเรื่องค่าตัวก่อนไหมมันต้องใช้ตังค์เท่าไหร่ที่ยูจะมาโปรดิวซ์ให้ไอ ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยได้คุยกันเรื่องแบบนี้ห ไม่คุยเลยค่ะ แล้วแล้วมันทำงานต่อได้ไงวะมัน เพราะว่า คุยเรื่องอย่างเงี้ย การทำเพลงระบบแบบอเมริกายุโรปมันต่างจากระบบในเอเชียค่ะ มันไม่ได้ต้องจ่ายเลยอ่ะ โอเค มันคือการทำงานกลุ่ม แล้วก็เป็นเจ้าของร่วมกัน ใช่ค่ะ มันคือการทำงานกลุ่มปุ๊บเราเอาไปขาย แล้ว ทีห ก็ ลัง มาแบ่งตังค์กัน ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคน invest ในโปรเจกต์นี้ โอเค เวลาฝีมือ อ่า ค่ะ แล้วก็ขาย แปลว่าจริง ๆ แล้วมันผูกโยงกันด้วยความใช้คำว่าอะไรดี แน่นอนมันต้องไว้ใจกัน ค่ะ สองก็คือ เชื่อว่าเราทำงาน ค่ะ ร่วมกันแล้วมันจะได้สิ่งที่ดี ๆ ออกมา ใช่ค่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่มัน ค่ะ แมชกันอยู่ เริ่มต้นทำงานกันยังไงฮะ กับคุณชอนนะฮะ ก็คุยกันผ่านอีเมลอะค่ะว่าแบบต้องการความต้องการเป็นยังไง แล้วก็บินไป LA อะค่ะ ไอ้อย่างเงี้ยเราต้องเริ่มลงทุนแล้ว ใช่ค่ะ ในการที่เราต้อง อัน บิ นี้ น คือ ไป ใช่การลงทุนพาร์ทเรา ครับ ก็คือตังค์ทุกอย่าง ที่สลายไปอยู่ที่ LA อ่า ก็คือแบบเอาวะ เพราะมัน ลงทุนอะ มันก็ต้องไปอ่ะ ถ้ามันไม่ไปแบบเขาก็ อืม ไม่เชื่อในตัวเราว่าแบบเพราะเราทำ อืม งานกันแบบเหมือนคุยผ่านอินเทอร์เน็ต มันก็ไม่รู้ตัวจริงว่าแบบเฮ้ย ครับ ไว้ใจมันได้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย อืม ก็ไปอะค่ะ แล้วก็เหมือนที่ไปคือ complete demo เดโมที่ฟังแล้วเหมือนมาสเตอร์ คือเราทำไปเองแล้ว ค่ะก็เหมือนเราทำแบบเราฟีดแบ็กกันผ่านอินเทอร์เน็ต ค่ะ แต่ จน เรา ไป ก็ยัง ถึงเราไปอัดอย่างเดียว โอเค ค่ะ โดยพาร์ทดนตรีเราก็ยังได้ลงมือทำเองอย่างที่เราเคย บ้าง เป็น ค่ะ มาอ๋อบ้างสัก ค่ะ ก็ช่วยกันเสริม ค่ะ กันไปเสริมกัน แล้ว มา แต่เพลงเลยอะค่ะ แต่ด้วยความที่ทุกอย่างมันทำผ่านอินเทอร์เน็ตได้ ค่ะ มันก็เลยได้เป็นเดโมไป ค่ะ ไปถึงนู่นไปอัด ค่ะ คืออัดใหม่หมด อัดร้องอย่างเดียว อ๋ออัดร้องอย่างเดียว ค่ะ เพราะดนตรีนี่เกือบจะเรียกว่าสมบูรณ์แล้ว ค่ะ มันต่างกันไหมฮะ กับการทำงานกับโปรดิวเซอร์ระดับโลกอย่างนั้นกับที่เคยทำกับ มันต่างมากค่ะ อะไรที่มันเป็นตัวชี้ให้เห็นความต่างที่สุดนะฮะ ความเร็วของการทำงานและความสบายในการทำงานค่ะ คือไพราอัด 13 เพลงใน 5 วัน อืม ซึ่งตกประมาณ 2-3 เพลงต่อวัน ทำไมมันถึงเร็วได้อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าโปรดิวเซอร์ทำให้งานมันง่ายค่ะ เหมือนเขาทำให้ทุกอย่างมันง่ายสำหรับนักร้อง แล้วเขาไม่พยายามบอกให้เราแบบอัดใหม่อ่ะ คือเขาบอกว่าไม่เป็นไรแบบเอาfeeling ให้ได้ แล้วก็ผ่านเลย แล้วคือการ process ร้องของเขามัน professional มากๆค่ะ คือแบบความจริงก็อยากเนี่ยเดี๋ยวชอนจะมาเดือนหน้าคืออยากแบบล้วงความลับเรื่องนี้มากว่าเขาทำยังไง มันถึงทำให้การอัดร้องมันง่ายมาก แล้วมันฟังดูดีกว่าการที่เราแบบอัดเทคยาวๆในไทยหลายๆรอบอีกอะ แต่ว่ามันก็หมายความว่าเราก็ต้องร้องให้ดีด้วยอยู่ดีอะใช่ไหม ใช่ค่ะ คือถ้าเราร้องแย่เขาก็คงไม่ให้ผ่านมั้ง ใช่ค่ะ อืม คือชอนเขาก็ฟีดแบ็กมาหาแมเนเจอร์ไพราว่าแบบ she's an amazing artist to work with ซึ่งแบบฟังแล้วก็รู้สึกแบบว่ะตอนแรกไปนี่เครียดมากเพราะเขาทำงานกับแบบโอ้โห คนระดับบิลบอร์ดท็อป40เราต้องมาทำงานกับแบบใครก็ไม่รู้จากไทยใช่ไหมแต่แบบ
เขาแฮปปี้เหมือนกันเขาบอกว่าแบบ อืม ผลงานมันดีมากเขาแบบซูเปอร์แฮปปี้ ทำออกมาได้กี่เพลงแล้วครับ 13 ค่ะ ครบทั้งอัลบั้มเรียบร้ ใช่ อย ค่ะ ตั้งชื่ออัลบั้มไว้ ยังค่ะ อัลบั้มนี้จะรีลิสเมื่อไหร่ครับ น่าจะปลายปีหน้ามั้งคะแต่ว่าคงปล่อยซิงเกิลไปก่อน ปล่อยซิงเกิลไปก่อน ค่ะ มีเพลงจากมีซิงเกิลจากอัลบั้มนี้รีลิสมากี่เพลงแล้วครับ ยังไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งกำลังจะขายได้ โอเค แต่ถ้าได้ดูการแสดงสดช่วงหลังๆของไพราก็จะ ค่ะ เริ่มได้ยินเพลงจากอัลบั้มนี้ ใช่ค่ะ บ้างแล้ว คือ ใช่ไห ความจริงเราทัวร์ด้วยเพลงอัลบั้มใหม่มา 6 เดือนแล้วค่ะ โดยที่ไม่เล่นเพลงเก่าเลย ซึ่งทุกคนก็แบบบ้าปะวะ เออ แต่ก็ไม่สน ก็ท ค่ะ เพราะยังไงคนไม่รู้จักเราอยู่ดีอะ ำนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้ไม่รู้เล่าข้ามหรือพี่ถามข้ามเองก็คือเมื่อกี้กำลังพูดว่ากำลังจะขายอัลบั้มได้ ค่ะ ก่อนหน้านี้หรือระหว่างที่กำลังทำอัลบั้มนี้เนี่ยได้ยินมาว่าไพล่าเล่าให้พี่ฟังเองแหละว่ามีผู้บริหารแบบเมเจอร์เลเบลเลยอย่างเงี้ยติดต่อมา ค่ะ อยากให้เราไปสังกัด ค่ะ เขาแต่เราปฏิเสธ ค่ะ คือคำว่าเมเจอร์เลเบลนี่คือเมเจอร์เลเบลของโลกเลยนะซึ่งตอนนี้ก็ ค่ะ เหลืออยู่แค่ไม่ สามค่ะ เหลืออยู่แค่3เจ้านะหนึ่งใน ค่ะ 3 เจ้าเนี้ยติดต่อเรา ค่ะ คือความจริงทั้ง 3 เจ้าเนี่ยติดต่อมาแล้ว อืม ค่ะ นี่นานหรือยังฮะ ก็ภายในปี 2019เนี่ยแหละค่ะ ตั้งแต่ โอเค ต้นปียันปลายปี ก็คือ โอเค ได้คุยกับเมเจอร์เลเบลหมดแล้ว อืม ค่ะ แล้วทำไมถึงปฏิเสธ อืมคือที่ปฏิเสธคือไพรามีความฝันที่จะไปเล่นที่โคเชล่าใช่ไหมคะ อืม มันง่ายมากการที่เราเซตโกให้ตัวเองอะ อืม อะไรที่เป็นดีลมาแล้วเราคิดว่าดีลนี้ไม่พาเราไปโคเชล่าแน่นอน ก็จะเซโน ทำไมคือ ค่ะ คือการฝันว่าจะไปโคเชล่านี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่พี่สนใจมากนะ ค่ะ คือพี่จะรู้สึกว่าโอเคโคเชล่าก็เป็นหนึ่งในเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก น่าจะเรียกว่าใหญ่ที่สุดในฝั่งอเมริกานะฮะถ้าเป็น ค่ะ เทศกาลดนตรีจริง ๆ เลยเนี่ยนะครับแน่นอนหลักการไปเล่นโคเชล่ามันเป็นฝันของนักดนตรีอยู่แล้ว แต่โหคุณมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยฝันคุณมันสามารถใหญ่ได้มากกว่านั้นนะถ้าในความเห็นของพี่ ค่ะ นะเช่นแบบ ฉันอยากเข้าชิงแกรมมี่อวอร์ดฉันอยากติด อ๋ออันนั้นฝันอยู่ค่ะ อ๋อ แต่ว่าแบบฝันภายใน 5-10 ปีอะค่ะ อันนี้คือฝันระยะ ระยะ ไหน 3 ปีค่ะ 3 ปีอ๋อ ค่ะ แล้วอีก 5 ปีจะเป็นอีกฝันหนึ่ง อยากได้ Grammy nomination ด้วย โอเค ค่ะ ฮะเบาๆฮะไม่ได้ฝัน เบา อะไร ๆความจริง ใหญ่ ไม่อยาก โต บอกเลยอะเพราะแบบมันดูยิ่งใหญ่แล้วบางคน ฟัง อาจจะคิดว่ามันแบบ ดูหน้าหมั่นไส้อะ ใช่บางคนอาจจะคิดว่า เออ มึงบ้าปะเนี่ย แต่ก็ต้องบ้าแหละค่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะไม่พาเราไป ค่ะ ไปไกลนะ ค่ะ เขาระดับเมเจอร์เลเวลทำไมเราถึงคิดว่าเขาจะไม่สามารถพาเราไปโคเชล่าได้วะ เพราะว่าบางเลเบลเขาอยากทำตลาดในไทยอะค่ะ อ๋อ คือ คือเขาไม่ได้มอง ใช่ เรา ค่ะ เป็นศิลปินตลาดโลก ใช่ค่ะ โอเค เขาอาจจะมองแต่เขาอาจจะแบบ คือใครว่าแค่มี mindset อะไรบางอย่างของตัวเองด้วย อืม ที่เราก็ strong ในส่วนความคิดตัวเอง ครับ ค่ายก็ strong ในส่วนความคิดของเขา ครับ ซึ่งคิดต่างอะค่ะ ถ้าวิชั่นมันไม่ตรงกัน เราก็ไม่ควรจะทีมอัพกันแค่นั้นเลยค่ะ ไม่มีใครผิดเลย อืม ค่ะ แล้วเราบอกเขาไหมว่า แต่เราอยากไปโคเชล่าณ บอกค่ะ ทุ ช่ ก วย ค่า ได้ ย ไหม รู้ เหรอแล้วเขา ใช่ แล้วเขาก็บอกว่า คือเขาไม่ตอบรับอย่างมั่นคงอะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะ ใช่ไหมก็ลองเริ่มดูก่อน ถ้าเกิด ใช่ ใน ค่ะ ประเทศไทยประสบความสำเร็จเราก็มาดูว่าสเต็ปต่อไปจะเป็นยังไง ค่ะ อ่า แล้วไพราเป็นคนที่กลัวเรื่องคอมมิ t เมนต์มาก ๆ เพราะว่ารู้ว่าถ้าเราเซ็นปุ๊บเราจะต้องอยู่ที่นั่นแบบ 4 ปี เราคิดว่าตอนนี้เราอายุ 27 แล้ว อืม มันไม่ใช่เราอายุแบบ อืม 17 อืม ถ้าเราเสียปีแบบ golden year ของเราตอนเนี้ย อืม เราแบบมันไม่ make it อะ อืม มันก็ยากแล้วค่ะที่จะทำสิ่งนั้น สิ่งนี้ต่อ อืม ค่ะ แล้วตอนนี้ไอ้ความฝันที่จะไปโคเชล่ามันดำเนินต่ออยังไงฮะเมื่อโดยที่ไม่ต้องมีเมเจอร์เลเวลมาซัพพอร์ต ก็ความจริงมันก็มี อีก major level หนึ่งที่เขามีความฝันเดียวกันนะคะ อ่า ซึ่งก็คุยอยู่ค่ะณตอนนี้เลย ก็อาจจะเป็น ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นคือโคเชล่ามันไพรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้สูงมากอะค่ะ โอเค ไม่ได้เป็นอะไรที่วอรี่แล้วมันแค่ขึ้นอยู่กับเวลา อืม ว่ามันจะเมื่อไหร่ แต่ว่าเราก็อยากให้มันอยู่ภายใน 3 ปีค่ะ ก็
ใช้คำว่าความฝันนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการอยู่ ค่ะ แล้วก็รอฟังผล ค่ะ นะฮะ เพราะว่าเชื่อในการเลือกทีมที่ใช่อะค่ะ อืม เพราะว่าถ้าเราทำงานกับคนที่วิชั่นไม่ตรงกันคือมันลำบากอะแต่ถ้าทุกคนที่อยู่ในเรือลำเดียวกันมีความฝันว่าจะเอาคนนี้ไปโคเชล่าในปี 2022 พร้อมกันอะ อืม คือมันเป็นไปได้สูงอะค่ะ งั้นพี่ถามนิดหนึ่งมันสำคัญขนาดไหนการไปเล่นที่โคเชล่าทำไมมันจะต้องเป็นฝัน เป็นโกของ 3 ปีนี้ มันไม่สำคัญเลยค่ะ คือการไปเล่นโคเชล่ามันแค่เป็นแบบอะไรที่มัน obvious มากๆ ในการ prove ว่าเรามี global success โอเค ค่ะโคเชล่าหรือไม่หรือ Glastonbury มันแบบอะไรก็ได้ แต่ว่ามันง่ายดีในการเล่าให้คนอื่นฟังอะค่ะว่าแบบ อืม if you go to Coachella ทุกคนโอเคเข้าใจ โอเคเดี๋ยวสเต็ปต่อไปเป็นอะไรก็ว่ากันไป ค่ะ โอเคอัลบั้มเนี้ยคิดว่า ใช้คำว่าอะไรดี คนไทยจะชอบไหม ไม่ค่ะ แล้วเราแคร์ไหมหมายถึงว่าเราไม่อยากให้คนไทยชอบเหรอ อยากให้คนไทยชอบมาก ๆ เลยนะแบบ อืม ถ้าจะพูดง่าย ๆ ก็รบกวนชอบเพลงด้วยค่ะ แต่ว่าคือเราต้องเข้าใจนิดนึง เพราะความจริงแบบการที่พี่เต้ก็รู้ว่าไพราไม่มีชื่อเสียงในไทยเลยอะ อืม มันก็ทำให้เราคิดทุกวันว่าแบบทำไม อืม แล้วเหมือนเราก็แคร็กตรงนั้นได้แล้วว่าทำไมอ่ะเพราะว่า ทำไมอะ เพราะว่าเพลงที่เราทำหนึ่งคือไม่ใช่กระแส อืม ตอนนี้ อืม เพลงที่เราเพลงอัลบั้มใหม่มันคือแบบ อืม เพลงที่ US มันนิยมกัน อืม แต่พระก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเป้าหมายเราคือโคเชล่า โอเค การทำให้ US แบบ ชอบ มันก็ แล้ว ก็ถูก อ่า เป้าหมายดีอะค่ะ อืม แล้วก็ยังไงเหมือนตามเขาเรียกว่าอะไรอะตาม analysis ของวงการดนตรีก็รู้ว่าเหมือนเอเชียจะนิยมอะไรหลังจาก US ประมาณ 2-5 ปีอะค่ะ อืม เพราะฉะนั้นแพรก็คิดว่าไม่เป็นไรเหมือนเพลง Levitate อย่างเงี้ย อืม พี่เต้ชอบมาก พี่เต้ ใช่ คิดว่าเหมาะกับเวลานี้มาก ใช่ ๆ แต่แพรทำ4 ปีที่แล้ว อืม แต่ว่าถึงคนไทยจะเพิ่งมาชอบ 4 ปีให้หลัง อืม แพรก็ดีใจอะอย่างน้อยแบบfinally แบบเราเป็นคนไทย อืม พยายามนำเสนออะไรที่เป็นไทยแล้วแบบคนไทยชอบ อืม แต่ถึงช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร มันแปลว่าไอ้อัลบั้มใหม่ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ไม่ได้เหมือน Levitate เลย ไม่เหมือนเลยค่ะ มันเป็นเรียกว่า urban music ไปแล้วอะค่ะ อืมอืม เป็นเพลงแบบ 13 เพลงแต่ว่าทั้งอัลบั้มประมาณ 32 นาที เพลงละนาทีถึง 2 นาที มันเป็นแบบเทรนด์ อ่า ค่ะ เป็นเพลงที่สามารถโพสต์อินสตาแกรมได้อะ ได้ ใช่ไหม อะไรอย่างนั้นนะคะ โอเค น่าสนใจมาก ถ้าจะได้ฟังเพลงเหล่านี้ตอนนี้คือต้องไปตามดู ไล เว ฟ์ ลาอ่า อย่างเดียวค่ะ ในเมืองไทยเล่นสดบ่อยไหม มีโชว์บ่อยไหม ไม่บ่อยอะค่ะ ต้องไปรอดูใน Big Mountain ปีนี้ ปีหน้าสิ ปีนี้ไม่ทันแล้ว ใช่ค่ะ นะฮะเราจะได้ดูแน่นอนเอ่อเพิ่งไปเห็นในสัมภาษณ์หนึ่งจำไม่ได้ว่ารายการไหนที่ภายรับบอกว่าตอนนี้มีผู้จัดการคนใหม่ ค่ะ ที่เข้ามาดูแลแล้วเป็นผู้จัดการที่ดีมาก ค่ะ เขาคือใครบอกได้ไหมฮะ ก็คริสค่ะเป็นเจ้าของ Karma Sound Studio ก็คือจริงเขาเป็นคนทำงานในวงการเพลงระดับโลกมานะ เขาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ฮันซิมเมอร์ค่ะ ซึ่งบังเอิญเป็นศิลปินที่เราชอบมากด้วย ชอบมากค่ะ เป็นหนึ่งในศิลปินในดวง ก็ ใจ เลยงงว่าเนี่ยงงมากหลาย ๆ คนแบบชอนหรือว่าคริสทำไมทุกคนมาทำงานกับเรา คือพี่มีความเชื่อมาเสมอว่าศิลปินที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันต้องประกอบไปด้วย 3 องค์ประกอบสำคัญ ก็คือตัวศิลปินเอง ค่ะ นะฮะโปรดิวเซอร์และผู้จัดการ ค่ะ และ 3 คนนี้ต้องทำงานกันแบบสอดประสานกันมาก ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าในบ้านเราเนี่ยองค์ประกอบข้อหนึ่งที่น้อยคนมากจะมีให้พี่นึกเนี่ยพี่นึกออกอยู่แค่คนเดียวเลยที่มีองค์ประกอบเนี้คือคนที่มีผู้จัดการที่ดีเนี่ยพี่นึกออกคนเดียวเลยคือพี่เบิร์ต ค่ะ ธงชัยนอกนั้นเนี่ยคำว่าผู้จัดการในบ้านเราอ่ะจะไม่ได้ทำบทบาทแบบที่ผู้จัดการ ค่ะ ควรจะเป็น เข้าใจเลยค่ะ เข้าใจใช่ไหม เข้าใจเลยค่ะ ฮะในขณะที่ระดับโลกไม่ว่าจะ The Beatles U2 Rolling Stone ใครก็ตามที่เป็นศิลปินระดับโลกเนี่ยองค์ประกอบ 3 ข้อเนี้ต้องแข็งแรงมาก ซึ่งตอนนี้ฟังดูนะณวันนี้คล้ายๆกับไพร่ากำลังมีครบ 3 ข้อ ค่ะ ที่ ขอ แข็งแรงมาก ขอเพิ่มข้อที่ 4 ได้ไหมคะ ได้ครับ ค่ายค่ะ อ่ะ สำหรับไพรา อืม สำคัญอีกอย่างคือค่ายค่ะ เพราะว่า อืม สิ่งที่เราจะ go forward to มันใช้เงินเยอะอะค่ะ โอเค แล้วค่ายเป็นคนที่จะเอาเงินตรงนั้นมาลงทุนให้เรา เพราะฉะนั้นมีค่ายที่ดีที่เข้าใจวิชั่นเราไม่เปลี่ยนความเป็นอาร์ติสต์ของเราคือสำคัญมาก ๆ เหมือนกันค่ะไพ ซึ่ ราง เลยเซโน
กับ โอเค หลาย ซึ่งดีคือ แต่พี่จะบอกว่าถ้า 3 ข้อนี้แข็งแรงนะ เราจะต่อรองกับค่ายที่ ๆน่าถูกต้องค่ะ ใช่เลย ครับดังนั้นเนี่ยสำหรับพี่ค่ายเป็นปัจจัยนอก ค่ะ สำคัญคือ ค่ะ 3 ข้อเนี้ยแล้วคุณจะต่อรองกับใครก็ได้ โดยที่ตัวคุณยังเป็นตัวคุณอยู่ แล้วก็ ค่ะ ได้ทำในสิ่งที่อยากเป็นจริงๆนะดังนั้น คือฟังถึงตรงเนี้ยมันมีโอกาสสูงมากอะที่จะสำเร็จเรารู้สึกมั่นใจไหม มั่นใจมากค่ะ แต่แบบมันใช้เวลาเยอะมากนะคะ กว่าจะ อืมอืม จาก 16อะค่ะ นี่ อืม 27 แล้วอะ 10 ปี คือกว่าจะมาเจอ ผ่านไป ทีมที่ใช่ขนาดเนี้ยมันแบบ อืม 11 ปีแล้วอะ อืม คือยากแบบที่พี่เต้บอกเลยว่ามันหายากแมเนเจอร์ที่ดีแบบที่อยู่ที่นี่ อืม แล้วก็โปรดิวเซอร์ที่ดี ซึ่งรู้สึกโชคดีมากๆอะค่ะว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบเราได้อะไร ไม่เคยฝันว่าจะได้ขนาดเนี้ยค่ะ อืมอืม แต่ก็ได้ว่ะ เหลืออยู่ 2-3 ข้อที่พี่อยากถาม ค่ะ นะครับข้อแรกคือมันมีบุคลิกลักษณะท่าทางคำตอบอะไรบางอย่างที่ในฐานะที่พี่อยู่ในวงการมานานเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดความหมั่นไส้ต่อตัวเราได้เหมือนกัน ค่ะ ในตัวไพราเรารู้สึกอย่างนั้นไหมแล้วก็มันเคยมีฟีดแบ็กอะไรอย่างนี้บ้างไหม บ่อยเลยค่ะ แล้วก็เหมือนถ้าไพว่าจะเดินเข้ามาในฉากเฉยๆอะค่ะ ทุกคนจะแบบอีนี่แม่ง she's a bitch ค่ะ อันนี้คือแบบ basic reaction ที่ได้จากคนไทยนะคะ อืม แล้วก็ตอนหลังก็จะมีคนเข้ามาขอโทษอะค่ะแบบหลาย ๆ คนเข้ามาเฮ้ยแบบพี่ขอโทษจริงๆแบบพี่ ที่มองเราผิด ใช่ อย่างนั้นเลยอะความจริงก็รู้สึกว่าแบบไม่ต้องเข้ามาขอโทษก็ได้อะแค่แบบโอเคคิดในใจก็ได้ว่ามันแบบแต่ว่ามาขอโทษก็โอเคทำให้รู้ว่าสิ่งที่เราคิดว่าแบบ อืม หน้าเรามันไม่เฟรนลี่มันก็เป็นเรื่องจริงอะค่ะ อะไรเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนคิดว่าเราหน้าหมันไส้หรือเป็นเนี่ย เพราะว่าอืมความจริงที่เพื่อนสนิทบอกนะบอกว่าตอนแรกกูเกลียดมากๆเลย ตอนเจอ แต่ว่าตอนหลังนี้แบบตอนนี้ว่าแบบสนิทกันเขาบอกว่าแบบในสายตาเด็กที่โตขึ้นมาจากโรงเรียนไทยอะค่ะ อืม เหมือนเขาเห็นว่าเรามีความมั่นใจเกินไปอะ อืม ค่ะ แล้วแบบเขาไม่ชอบสิ่งนั้น เขารู้สึกว่าแบบทำไมมันมีความมั่นใจได้ขนาดนี้วะ อืม ค่ะ คนไทยไม่ค่อยชอบ ค่ะ พี่เข้าใจ ค่ะ แล้วเราจะแก้มันไหมหรือเราพยายามที่จะทำให้มันเข้ากับคนไทยได้มากกว่านี้ไหม คิดว่าเหมือนมีความปรับมาแล้วระดับหนึ่งอะค่ะแบบการเวลาเราเจอใครเราจะแบบไหว้ก่อนนะพี่เป็นน้องหรืออะไร เพราะแบบเหมือนความจริงสุภาพไว้ก่อนมันก็ไม่เสียหายอะค่ะแต่เหมือนเราก็เพิ่งคิดได้ตอนที่โตขึ้นมาหน่อย แต่ก่อนตอนเด็กก็แบบไม่สนใจแบบ เพราะว่าเราโตมาแบบเราเรียนนานาชาติ อืมอืม ตั้งแต่เด็กอะค่ะนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ไม่ทำเพลงไทยด้วย เพราะว่าเขียนเพลงไทยมันก็ไม่ได้คำศัพท์ อ่า แบบไม่รู้เยอะขนาดนั้น คือเราเรียนเป็นภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็ก ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นอุปสรรคด้วยในการอยู่ที่นี่ แล้วก็คนอื่นไม่ชอบแต่คือชินแล้วกับความที่คนไม่ชอบค่ะ แล้วจริงๆชอบเมืองไทยไหม ชอบนะคือคิดว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่แบบสุดยอดไปเลยอะ อืม เราพายว่าชอบหลาย ๆ อย่างในความเป็นไทยโดยการแบบเนี่ยค่ะอย่างเช่น จริงๆก็เห็นอยู่ ใส่แบบผ้าไทยหรือแบบชุดที่มีความแบบไทยอินสปาย อืมอืม บนเวทีโลกเสมออแล้วก็ดนตรีที่ทำอะถึงจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ใช้อินสต u เมนต์ไทย ใช้ระนาดใช้ขลุ่ยใช้ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอืม แต่หลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้เพราะเราแบบเบลนด์อินให้มัน ซ่อ เนียน อยู่ ๆค่ะ อืมผมจริงแม้แต่ ค่ะ เนื้อหาที่พูดในเพลง ค่ะ หลายๆอันมันก็เป็นหลักคิดแบบคนไทย ค่ะ แบบเกี่ยวกับบัวสีเหลาของศาสนาพุทธหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอืมแล้วในเพลงในอัลบั้มใหม่ของ Justin ของ Justin เพลงในอัลบั้มใหม่ที่โปรดิวเซอร์นะฮะ ค่ะ คุณ Justin เนี่ยเขามาช่วยโปรดิวซ์ให้นี่ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ป่ะฮะ อย่างแรกที่บอกเขาคือ I want Thai instrument แบบจะเอาเอเชียนซาวอะขอร้องแบบอันนั้นคือแบบ criteria หนึ่ง ซึ่งเขาก็โอเค ซึ่งเขาทำออกมาได้ดีมาก ค่ะ ผมได้มีโอกาสได้ฟังแล้วบนโชว์มันดีมากจริง ค่ะ ๆ 11 ปีผ่านไปในวงการเพลงตั้งแต่อายุ 16 จนถึงตอนนี้อะไรคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราได้มา อย่าสร้างศัตรูค่ะ อย่าใจร้อนอะ อืม เรียกได้ว่าแบบหลาย ๆ คนตอนแรกใครว่าใจร้อนตอนวัยรุ่นก็ใจร้อนนะน่าจะเป็นกันหมดอะคือแบบบางอย่างเหมือนเราเผาสะพานตัวเองอะค่ะทางที่เรารู้ว่าแบบถ้าสมมติเราก้าวพลาดกับคนเนี้ย อืม แล้วความจริงคิดไหมอะว่าคนเนี้ยอีกหน่อยเขาจะเป็นใครอะ อืม พ
ราะว่าทุกคนที่อยู่ในวงการนี้มันก็มีแพชชั่นในนี้กันหมด มันก็วนเวียนกันอยู่แบบไม่กี่บริษัทอะค่ะแล้วมันก็จะเจอกันความจริงทั้งโลกเลยด้วยซ้ำอะวงการดนตรีมันแคบอะเราแบบบางคนที่เราเผาสะพานไปอะเขาก็เป็นอะไรแล้วที่แบบเราต้องพึ่งเขาอะแต่แบบเราไม่สามารถไปขอความช่วยเหลือได้ เพราะว่าอีเด็กบ้าคนนี้ตอนเด็กแบบไปเหวี่ยงใส่เขาอะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบทเรียนที่สำคัญมาก ซึ่งทำให้เรา careful เรื่อง relationship มากๆค่ะ ซึ่งมันแปลว่าอะไรแปลว่ามันเคยได้พลาดไปบ้าง มั แล้ น ว เคยพลาดไปน่าจะครั้ง2 ครั้งอะค่ะ ซึ่งจำได้ดีมากๆค่ะ แล้วเราสามารถเข้าไปกลับไปขอโทษหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหม คือคิดตลอดเลยนะคะ ว่าแบบเราควรจะเข้าไปเคลียร์เพราะหลังๆไพราเริ่มให้ความสำคัญกับการให้ closure ใน relationship เหมือนแบบตั้งแต่เพื่อนสนิทตอนเกรด 9อย่างเงี้ยค่ะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราทำไม่ดีกับเขาอะแบบ10 ปีให้หลังเราเพิ่งไปขอโทษเขาอะแล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากที่เราได้จบแบบตรงนั้นดีๆ เพราะว่าไพราเคยมีเพื่อนสนิทที่เสียชีวิตอะค่ะเราได้บอกเขาว่าแบบแบบ I love you ก่อนที่เขาตายอะรู้สึกแบบสุดยอดของความฟินว่าแบบโหถ้าไม่ได้พูดคือแบบไม่มี closure ตรงนั้นแน่ๆแล้วซึ่งวันหนึ่งไพราคิดว่าไพราจะไปขอโทษพี่เขาอะคนที่เราทำไม่ดีไปด้วย แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ เพราะว่าถ้าไปตอนนี้มันจะเหมือน obvious ไปหน่อยว่าเราแบบจะไปแบบขออะไรเขาเราต้องไปขอโทษเขาก่อนอะ จะดูไม่จริงใจ ใช่ค่ะเลยแบบรอเวลาที่มันดูแบบดีกว่านี้ดีกว่า ไพล่าเคยบอกไว้ว่า เราทุ่มเทให้กับดนตรีเยอะมากแต่เหมือนดนตรียังไม่รักเรากลับ ยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าแล้วก็มันคืออะไรประโยคนี้ ไม่รู้ว่าอยู่ดีก็พูดขึ้นมาว่าแบบเราใช่เราทุ่มเทแบบเรียกได้ว่าชีวิตไม่มีเซฟิงอะเพราะว่าการมาถึงตรงนี้ได้มันคือแบบการเทเงินทั้งหมดที่เรามีแบบคนอื่นจะเอาเงินไปแบบเที่ยวเวนิสหรือแบบไม่รู้ดิซื้อรถแต่ว่าของเราคือแบบ I spend it all ในการทำเพลงเหมือนเราก็เรียกได้ว่าเหมือน gamble ค่ะมันคือการพนันอย่างหนึ่งเราพนันว่าเราทำได้อะเราก็ต้องแค่แบบ invest ทุกอย่างในชีวิตเงินเวลาแล้วก็หยาดเหงื่อและน้ำตาและเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการทำสิ่งนี้ให้เกิดแล้วเหมือนตอนนี้มันก็เริ่มจะแบบ take off ละเหมือนพายว่าเริ่มรู้สึกว่าจาก0อะเรามาที่1แหละค่ะเต็ม100อะไรเงี้ยนะคะ สิ่งที่ไพล่าบอกคือทุ่มให้กับดนตรีทั้งชีวิต สิ่งที่ต้องการเพียงแค่ให้ดนตรีรักเรากลับบ้าง ใช่ค่ะ มันแปลว่าอะไรฮะดนตรีรักเรากลับนี่คืออะไร ก็เหมือนกับแบบคุณให้สมมติคิดว่าดนตรีเป็นคนนะคะแบบเราให้ทุกอย่างขนาดเนี้ยแบบรักกูบ้างเถอะ ขอร้องค่ะคือแบบอย่างน้อยแบบขอสิ่งที่ invest กลับคืนมาได้ไหมอะแบบเวลาเงินแล้วแบบความเขาเรียกว่าอะไรอะแบบความ fulfill ในใจที่แบบมีคนฟังเราอะไรเงี้ยค่ะแบบมีคนมาดูโชว์แล้วแบบชอบสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยค่ะมันแบบแค่อยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่นับว่า 3 ปีจะไปเล่นโคเชล่า5 ปีได้ชิงกรามี่การที่เราทุ่มเทไปทั้งหมดมาจนถึงวันนี้อะไรคือเป้าหมายสูงสุดของการเป็นไพราเนี่ยของการทำงานดนต อ รี ยากเปลี่ยนโลกค่ะ อยากกอบกู้โลก ด้วยเพลงของเรา ใช่ค่ะคือไพรารู้สึกว่าศิลปินเป็นเสียงเป็นคนที่มีเสียงที่ใหญ่อะค่ะในสังคมอะเราพูดอะไรเราสามารถ influence คนหลายๆคนได้ตั้งแต่เยาวชนยันแบบคนแก่เพราะฉะนั้นไพรารู้สึกว่าหลายๆอย่างที่เราได้ยินในวิทยุหรือว่าได้ยินในแบบ Spotify มันเกี่ยวกับแบบยาเสพติดเกี่ยวกับเซ็กส์เกี่ยวกับเงิน Lamborghini อะไรอย่างเงี้ยค่ะการแย่งแฟนคนอื่นอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันอะไรวะเนี่ยก็เลยอยากจะเป็นแบบอย่างน้อยเป็นหนึ่งเสียงที่พูดอะไรที่มันแบบเป็นอะไรบวกๆอะค่ะไม่อยากแบบพูดอะไรลบเหมือนแบบอยากให้คนฟังแล้วแบบคิดตามไปในทางที่ดีได้คำว่าเปลี่ยนโลกในที่นี้หมายถึงว่าเริ่มเปลี่ยนจิตใจ เริ่มเปลี่ยนความคิดให้กับผู้ฟังของเราให้คิดดีทำดีอะไรประมาณนี้ป่ะฮะใช่ฟังดูแล้วแบบ ค่ะ ดูน่าเบื่อมากเลย ให้ แต่ ใช่ ไม่ ให้ หรอก คิดดีทำดี แต่ว่านำเสนอในมุมที่มันเกิดขึ้นจากความผิดพลาดของตัวเอง เหมือนอยากจะนำเสนอว่าถึงชีวิตเราจะแย่แต่ว่าเราไม่ต้องเทิร์นเอาเป็นคนที่แย่ก็ได้ค่ะ
อีก 3 ปีเราน่าจะได้เห็นนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับไพว่าอยู่บนเวทีโคเชล่านะฮะ ค่ะ ระหว่างนั้นอาจจะมีแวะกลับไปเล่น ค่ะ Burning Man บ้างนะฮะ ค่ะ ถ้าเขาชวนมาอีกครั้ง อีก 5 ปีก็เข้าชิง ค่ะ5-10 ปีแล้วนะคะแกรมมี่อันนี้ เผื่อไว้หน่อยนึงมันดู ค่ะมัน ง่ายๆ มี เหอนกันนะ politics หลายอย่างในการเข้าแกรมมี่ค่ะ คืออย่างแรกอยู่ต้อง release ในอเมริกา โอเค ค่ะ ซึ่งจริงๆ อัลบั้มชุดต่อไปที่กำลังจะรีลิสนี่ก็จะรีลิสในอเมริกาอยู่แล้ว มันจะ release ผ่านเอเชียค่ะ ซึ่งมันจะหมดสิทธิ์การได้แกรมมี่เลย มันต้องรีลิสใน ใช่ อเมริกา ค่ะ จริงๆ แปลว่ามันยังไม่ใช่อัลบั้มนี้อะ ค่ะยัง มัน ค่ะ ยังเป็นสเต็ปต่อๆไป ใช่ค่ะ ก็จะรอดูแล้วเป็นกำลังใจให้เป็นอย่างยิ่ง ระหว่างนี้ถ้าจะติดตามไพราก็ YouTube Channel Facebook Channel ก็ใช้ชื่อเดียวหมดเลยนะฮะ ค่ะ ไพราเหมือนกันหมด ใช้ only Pyra ค่ะ Only p y l a นะครับ เพื่อที่จะได้ไปฟังงานของเธอกันต่อ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีครับ จริงๆ มันเริ่มต้นด้วยเรื่องตลกมากเลยคือ ผมแค่ทวิตแซวเล่นๆเฉยๆว่า ครับ ได้เวลามาคุยกันแล้วล่ะ ซึ่งผมไม่ได้ตั้งใจนะจริงๆพูดเล่น แต่ไหนๆมาแล้วก็คุยกันก็จริงๆกันแล้วกัน โอ้เป็นคำเริ่มต้นการพูดคุยที่ดีมาก ว่าไหนๆมาแล้ว ไหนๆมาแล้วนะ